สถาบันอาสมศิลป์เชื่อว่าความรู้จากปริญญาไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตนเท่านั้นแต่ต้องรวมไปถึงสังคมส่วนรวมและความรู้ไม่ใช่เพียงแค่ในตำราแต่คือการลงมือทำจริงเรียนรู้จากประสบการณ์จริงปราชญ์ผู้รู้ย่อมไม่แสวงหาความรู้เพียงแต่ตำราเท่านั้นแต่ต้องรู้ลึกรู้จริงต้องลงมือทำและปฏิบัติได้ผลจริงก่อนที่จะเรียนที่นี่ค่ะเราก็มีเหมือนกับภาพว่ามหาลัยมันต้องเป็นตึกมันต้องมีคนเยอะๆอะไรค่ะแต่พอเรามาเรียนรู้จริงๆค่ะตึกคนเยอะๆไม่สำคัญเลยค่ะมันอยู่ที่กระบวนการเรียนรู้ของเรามากกว่าว่าอาจารย์เขาให้เราขนาดไหนเขาทุ่มเทให้เราขนาดไหนอีกแบบหนึ่งคือไม่ใช่ว่าได้แค่วิชาการอย่างเดียวได้การปฏิบัติภายในตัวคือเหมือนว่าฝึกการคิดแล้วก็การลงมือทำฝึกสมาธิมันดีต่อตัวเราและก็คนเรียนครับเอาจริงๆแล้วภูมิคุ้มกันของอาสมศิลป์ที่ให้ไปจริงๆคือเรื่องของการดูจิตดูใจตัวเองเสมอเมื่อเรียนเนี่ยช่วงที่เรียนเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าตัวเองจะดูจิตดูใจตัวเองบ่อยเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นนะเหตุการณ์อาจจะกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้นเราช้าลงแล้วเราก็เหมือนกับว่าค่อยๆคิดกับมันแล้วก็ตรองมันไตร่ตรองมันอย่างถี่ถ้วนแล้วค่อยหาทางแก้ปัญหาสาขาวิชาทางศึกษาศาสตร์ไม่ได้เพียงแต่จะสร้างนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตเท่านั้นแต่สร้างครูให้เป็นครูที่เพียบพร้อมด้วยองค์ความรู้ด้านวิชาการและคุณธรรมจริยธรรมมีสติปัญญารู้เท่าทันทั้งเรื่องการจัดกระบวนการการศึกษาและสภาวะภายในใจของตนโดยมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในกระบวนการที่ตนสร้างการเรียนรู้ให้กับผู้อื่นทั้งหมดนี้เกิดจากการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากฐานการปฏิบัติจริงงานศิลปกรรมนี่เป็นงานที่สำคัญเป็นงานศิลปะชิ้นใหญ่ที่มีผลต่อการสร้างบ้านแปลงเมืองมีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของคนในสังคมเพราะฉะนั้นสถาปนิกเนี่ยควรจะต้องตระหนักว่าตัวเองกำลังทำงานสำคัญอยู่นั้นต้องมุ่งมั่นในการทำโดยการศึกษาให้รู้ถึงมิติที่นำมาใช้ในการออกแบบอย่างบูรณาการคือมิติทางวัฒนธรรมมิติทางเศรษฐกิจสังคมและจิตวิญญาณงานศิลปกรรมเป็นงานที่สำคัญไม่ใช่เป็นงานก่อสร้างที่ใช้สำหรับใช้สอยเท่านั้นแต่เป็นการสร้างอารยธรรมของประเทศสาขาวิชาทางสถาปัตยกรรมศาสตร์สร้างสถาปนิกนักเรียนรู้เคียงคู่สังคมที่มีมิติมากกว่าการเป็นนักออกแบบทั่วไปโดยโยงการอนุรักษ์และการพัฒนาชุมชนพ่วงไว้กับคุณค่าสถาปัตยกรรมเกิดการสร้างสรรค์ผลงานอย่างมีเอกลักษณ์และตอบโจทย์สังคมการมาเรียนแบบนี้ค่ะในพื้นที่จริงเนี่ยทำให้เรารู้สึกอินกับปัญหามากกว่าที่เราจะเห็นปัญหามันอยู่แค่ในตำราหรือว่าในข่าวที่ได้เห็นกับตัวเองความเปลี่ยนแปลงตัวเองมากๆเนี่ยคือวิชาออกแบบเพราะความรู้สึกต่องานที่เราทำเนี่ยมันเปลี่ยนไปคือเราไม่ได้ตั้งใจจะทำงานเพื่อเป็นที่ยอมรับไม่ได้ตั้งใจจะทำงานให้มันออกมาเด่นให้มันออกมาแบบว่าให้มันได้ A แต่ว่าเราตั้งใจทำงานเนี่ยเพราะว่าเราตระหนักต่อปัญหานั้นจริงๆได้ออกแบบได้เขียนแบบได้ก่อสร้างได้ทำความรู้จักกับคนในชุมชนต่างๆการที่เราได้เรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจเนื้อหาของมันได้อย่างลึกซึ้งคือมันอยู่ในตัวของเรา
หลักสูตรผู้ประกอบการสังคมเนี่ยคำว่าประกอบการสังคมคือหลักสูตรที่ผสมผสานระหว่างการบริหารธุรกิจและก็การพัฒนาชุมชนนะครับนั่นหมายถึงว่าเป็นหลักสูตรที่ทำให้คนสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเอง สร้างการพึ่งตัวเองให้ได้ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาต้องมีความสามารถในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชุมชนไปด้วยนะครับ สาขาวิชาทางศิลปศาสตร์ผู้ประกอบการสังคมมุ่งพัฒนาคนที่มีความหลากหลายให้ค้นพบศักยภาพของตนเองผ่านสัมมาอาชีพการประกอบการเพื่อสังคมยกระดับปัญญาในตนให้เป็นที่ยอมรับมีศักดิ์ศรีและพร้อมพัฒนาให้กลายเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพื่อสังคมและเป็นแบบอย่างที่ดีของชุมชนหลังจากที่ผมเข้ามาเรียนที่สถาบันอาสมศิลป์เนี่ยผมได้เรียนวิชามงคลชีวิตและก็จิตปัญญาทำให้เรารับฟังผู้อื่นเนี่ยมากขึ้นแล้วฟังเหตุผลแล้วก็มาวิเคราะห์ได้พัฒนาที่คนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกิดขึ้นมีจิตใจอบอ้อมอารีเกิดขึ้นและมีความสามัคคีเกิดขึ้นอาสมศิลป์เนี่ยมีกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะคะที่ย้อนสอนลงมือทำก่อนแล้วก็มาประมวลสรุปเป็นความรู้ที่หลังเพราะว่าเวลาที่เราลงมือทำอะไรจริงๆเนี่ยความรู้ที่มันเกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยมันชัดนะเราจะต้องมีการสังเกตมีการแก้ปัญหามีการตัดสินใจนะที่จะทำเขาเรียกว่าเป็นความรู้ฝังลึกที่เรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษที่เรียก tacit knowledge แล้วจากความรู้ฝังลึกนี้แหละเราต้องนำออกมาถ่ายทอดด้วยภาษาก็ดีด้วยภาพด้วยสื่อต่างๆใช้ชุดภาษาหรือชุดสื่อที่เหมาะสมเพื่ออะไรเพื่อทำให้คนอื่นเนี่ยเขารับรู้และเข้าใจความรู้นี้ได้ให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่เรามีอยู่เพราะนั้นภาษาหรือสื่อมันจะเป็นชุดของเราเองมันจะไม่เหมือนภาษาที่เราอ่านมาจากหนังสือนะคะความรู้นี้อาจจะอยู่ในทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งมันก็ถูกพูดด้วยชุดภาษาอีกชุดหนึ่งแต่ความรู้ของเราเองเนี่ยเราจะสถาปนาความรู้ขึ้นทั้งหมดนี้เป็นการหล่อหลอมให้นักศึกษาได้สำเร็จการศึกษาแบบผู้รู้จริงแบ่งปันสังคมเป็นมีจิตอิสระที่เข้าใจตนเองและเท่าทันโลก